ลิปนี้พามาชมดอกไม้งามบนดอยอินทนนท์ตรงบริเวณลานที่จอดรถพระมหาธาตุคู่บารมีจังหวัดเชียงใหม่ครับลำธารที่เห็นนี่ก็คือน้ำที่ไหลมาจากน้ำตกบริเวณลานจอดรถนะครับก็คลิปนี้จะพยายามพูดให้น้อยที่สุดนะครับเพราะว่ามันมีเสียงน้ำตกน้ำไหลและเสียงลมที่ได้บรรยากาศครับพอดีช่วงนี้เป็นช่วงที่เขายังไม่เปิดรับนักท่องเที่ยวนะพวกผมพาเด็กๆเอากล้วยไม้มาเปลี่ยนที่บนดอยแห่งนี้นะก็เลยถือโอกาสพาเด็กมาศึกษาธรรมชาติบนดอยแห่งนี้ด้วยครับก็ดอกที่เห็นส่วนมากก็จะเป็นดอกไฮเดรนเยียนะกุหลาบพันปีแล้วก็ที่ปลูกเป็นชั้นๆก็จะเป็นดอกเทียนนิวกินีนะครับถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็ดอกโคมญี่ปุ่นนะครับหรือว่าตุ้มหูนางฟ้านะครับแล้วก็ดอกไฮเดรนเยียที่ปลูกเยอะๆเป็นดงนั้นตอนท้ายคลิปก็คือถ่ายบนพระธาตุนะครับก็นอกนั้นก็ถ่ายบริเวณข้างล่างนี้ทั้งหมดนะครับก็ให้ท่านผู้ชมฟังเสียงบรรยากาศเพ้าเสียงเพลงไปจนจบคลิปนะครับลำต้นของดอกกุหลาบพันปีนะครับจะสังเกตเห็นว่าเขามีการผลัดเปลือกของเขาออกด้วยนะครับคือเปลือกเขาจะลอกออกมานะกุหลาบพันปีบนนี้ก็จะมีหลายสีครับมีทั้งสีชมพูนะสีโอรสสีส้มและสีแดงความชื้นในอากาศของที่นี่สูงมากนะครับสังเกตดูใบและดอกนะจะเปียกชุ่มไปด้วยละอองน้ำนะโคมญี่ปุ่นหรือว่าตุ้มหูนางฟ้านะครับThank you.
ที่ต้องกระเวนถ่ายอยู่แถวนี้เพราะว่าข้างบนฟ้ายังไม่เปิดนะก็พระธาตุคู่บารมีก็ยังมองไม่เห็นนะไฮเดรนเยียสีนี้แปลกมากนะครับผสมผสานกันได้อย่างน่าทึ่งนะครับดอกเทียนนิวกินีครับก็ปลูกเป็นสวนนะแนวตั้งนะครับคือใส่กระถางแล้วก็ตั้งเป็นชั้นๆขึ้นไปนะครับจัดเป็นสวนแนวตั้งนะครับเห็นหลังคามีมอสขึ้นแล้วก็นึกถึงวัดเซนของญี่ปุ่นนะส่วนไฮเดรนเยียที่อยู่บนพระธาตุนะครับ